กำเนิดวันสงกรานต์ประเพณีสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยซึ่งยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาแต่โบราณและเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่งดงามฝังลึกอยู่ในชีวิตของคนคำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตแปลว่าผ่านหรือเคลื่อนย้ายซึ่งหมายถึงการเคลื่อนไทยมาช้านานการย้ายของพระอาทิตย์เข้าไปจากราศีใดราศีหนึ่งจะเป็นราศีใดก็ได้แต่ความหมายที่คนไทยทั่วไปใช้หมายเฉพาะวันและเวลาที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษในเดือนเมษายนเท่านั้นตำนานการเกิดสงกรานต์กล่าวไว้ว่าก่อนพุทธกาลมีเศรษฐีครอบครัวหนึ่งอายุเลยวัยกลางคนก็ยังไร้ทายาทสืบสกุลซึ่งทำให้ท่านเศรษฐีทุกข์ใจเป็นอันมากข้างรั้วเป็นบ้านเศรษฐีมีครอบครัวหนึ่งหัวหน้าครอบครัวเป็นนักเลงสุราถ้าวันไหนล่ำสุราสุดขีดก็จะพูดเสียงดังแสดงวาจาเยาะเย้ยเศรษฐีสบประมาทในความมีทรัพย์มากแต่ไร้ทายาทสืบสมบัติเสมอวันหนึ่งเศรษฐีจึงถามว่ามีความขุ่นเคืองอะไรจึงแสดงอาการเยาะเย้ยและสบประมาทเท่านักดื่มจึงตอบว่าถึงท่านมั่งมีสมบัติมากก็จริงแต่เป็นคนมีบาปกรรมท่านจึงไม่มีบุตรตายไปแล้วสมบัติก็ตกเป็นของผู้อื่นหมดสู้เราไม่ได้ถึงแม้จะยากจนแต่ก็มีบุตรคอยดูแลรักษายามเจ็บไข้และรักษาทรัพย์สมบัติเมื่อเราสิ้นใจนับแต่นั้นมาเศรษฐียิ่งมีความเสียใจจึงพยายามไปบวงสรวงพระอาทิตย์และพระจันทร์เพียรพยายามตั้งจิตอธิษฐานขอบุตรทำเช่นนี้เป็นเวลาติดต่อกันถึง3 ปีก็ไม่ได้บุตรดังที่ตนปรารถนาจนถึงวันหนึ่งเป็นวันนักขัตฤกษ์สงกรานต์ท่านเศรษฐีก็พาข้าทาสบริวารของตนมาที่โคนต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำที่อาศัยของนกทั้งหลายท่านเศรษฐีให้บริวารล้างข้าวสารด้วยน้ำสะอาดถึง7 ครั้งแล้วจึงหุงข้าวสารนั้นเมื่อสุกแล้วยกขึ้นบูชาพระไทรเทพเหล่านั้นเกิดความสงสารจึงขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์ทูลขอบุตรแก่เศรษฐีพระอินทร์จึงบัญชาให้เทพบุตรองค์หนึ่งชื่อธรรมบาลลงมาเกิดในครรภ์ของภรรยาเศรษฐีเมื่อครบกำหนดภรรยาเศรษฐีก็คลอดบุตรเป็นชายเศรษฐีจึงตั้งชื่อว่าธรรมบาลกุมารเพื่อตอบสนองพระคุณเทพเทวาเศรษฐีจึงสร้างปราสาทสูง7 ชั้นถวายเทพต้นไทรเมื่อธรรมบาลกุมารเจริญวัยขึ้นเป็นเด็กที่มีปัญญาเฉบแหลมรอบรู้และวัยเพียง7 ขวบก็เรียนจบไตรเพศยังมีเทพองค์หนึ่งชื่อว่าท้าวกบิลพรหมได้ยินกิตติศัพท์ทางสติปัญญาอันยอดเยี่ยมของเด็กน้อยจึงคิดทดลองภูมิปัญญาโดยการเอาชีวิตเป็นเดิมพันจึงถามปัญหา3 ข้อถ้ากุมารน้อยแก้ปัญหาทั้ง3 ข้อได้กบิลพรหมจะตัดศีรษะของตนเองบูชาถ้าธรรมบาลแก้ไม่ได้ก็จะต้องเสียหัวเพื่อยอมรับความพ่ายแพ้ปัญหานั้นมีว่า 1. ตอนเช้าราศีคนอยู่แห่งใด
2. ตอนเที่ยงราศีของคนอยู่แห่งใด 3. ตอนค่ำราศีของคนอยู่แห่งใดเมื่อได้ฟังปัญหาแล้วธรรมบาลไม่อาจทราบคำตอบได้ในทันทีจึงผัดวันต่อปัญหาไปอีก7 วันครั้นล่วงเวลาจากนั้นไป6 วันธรรมบาลกุมารก็ยังคิดหาคำตอบปัญหานั้นไม่ได้จึงหลบออกจากปราสาทหนีเข้าป่าและไปนอนพักเอาแรงใต้ต้นตาลขณะนั้นบนต้นตาลมีนกอินทรีคู่หนึ่งอาศัยอยู่นางนกถามสามีว่าพรุ่งนี้เราจะไปหาอาหารที่ไหนนกสามีก็ตอบว่าพรุ่งนี้เราไม่ต้องบินไปไกลเพราะเราจะได้กินเนื้อธรรมบาลกุมารซึ่งจะถูกท้าวกบิลพรหมตัดหัวเนื่องจากแก้ปัญหาไม่ได้นางนกถามว่าปัญหานั้นว่าอย่างไรนกสามีตอบว่าปัญหามีอยู่3 ข้อและหมายถึงข้อ 1. ตอนเช้าราศีของมนุษย์อยู่ที่หน้าคนจึงต้องล้างหน้าทุกๆเช้าข้อ 2. ตอนเที่ยงราศีของคนอยู่ที่อกมนุษย์จึงต้องเอาเครื่องหอมประพรมที่อกข้อ 3. ตอนค่ำราศีของคนอยู่ที่เท้ามนุษย์จึงต้องล้างเท้าก่อนเข้านอนธรรมบาลกุมารได้ยินการไขปัญหาของนกอินทรีและจำจนขึ้นใจทั้งนี้เพราะธรรมบาลรู้ภาษานกจึงกลับไปสู่ปราสาทอันเป็นที่อยู่ของตนรุ่งขึ้นเป็นวันครบกำหนดแก้ปัญหาท้าวกบิลพรหมมาฟังคำตอบธรรมบาลกุมารกล่าวแก้ปัญหาตามที่นกอินทรีคุยกันทุกประการท้าวกบิลพรหมจึงเรียกธิดาทั้ง7ของตนอันเป็นบริจาริกาคือหญิงรับใช้ของพระอินทร์มาพร้อมกันแล้วบอกว่าตนจะตัดเศียรบูชาธรรมบาลกุมารแต่ถ้าเอาศีรษะพ่อวางไว้บนแผ่นดินก็จะลุกไหม้ไปทั้งโลกถ้าจะโยนขึ้นไปบนอากาศจะแห้งแล้งฝนฟ้าจะหายไปสิ้นถ้าทิ้งลงในมหาสมุทรน้ำในมหาสมุทรจะแห้งแล้งไปเช่นกันจึงสั่งให้นางทั้ง7 คนเอาพานมารองรับศีรษะแล้วจึงตัดศีรษะส่งให้นางทุงสธิดาคนโตนางทุงสะจึงเอาพานรับศีลบิดาไว้แล้วแห่ประทักษิณรอบเขาพระสุเมรุแล้วอัญเชิญไปไว้ในมณฑปถ้ำคันธุลลีเขาไก่ลาดบูชาด้วยเครื่องทิพย์พระเวสสุกรรมก็เนรมิตลงประดับด้วยแก้ว7 ประการชื่อพระขวดีให้เป็นที่ประชุมเทวดาทั้งปวงก็ถือเอาเท้าชมูนวดลงมาแล้วล้างในสระอโนดาต7 ครั้งแล้วก็แจกกันเสวยทุกองค์คันครบ365 วันโลกสมมติว่าเป็น1 ปีสงกรานต์ธิดา7 องค์ของท้าวกบิลพรหมก็ผัดเวรกันมาเชิญพระเศียรของพระบิดาออกแห่ประทักษิณรอบเขาพระสุเมรุทุกปีแล้วจึงกลับไปเทวโลกนางสงกรานต์เป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมหรือท้าวมหาสงกรานต์และเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาสวรรค์ชั้นที่1ในทั้งหมด6 ชั้นซึ่งมีหน้าที่ในการรับศีรษะของท้าวกบิลพรหมแห่รอบเขาพระสุเมรุ
ในแต่ละรอบปี หรือในวันสงกรานต์นั่นเอง โดยมีเกณฑ์กำหนดที่ว่าวันสงกรานต์คือวันที่ 13 เมษายนตรงกับวันใด ก็ให้นางสงกรานต์ประจำวันนั้นเป็นผู้แห่ นางสงกรานต์มีทั้งหมด7 องค์ ได้แก่ 1. นางสงกรานต์ทุงสะเทวี 2. นางสงกรานต์โคราชเทวี 3. นางสงกรานต์ลากสดเทวี 4. นางสงกรานต์มันทาเทวี 5. นางสงกรานต์กิลินีเทวี 6. นางสงกรานต์กิมิทาเทวี 7. นางสงกรานต์มโหธรเทวี คติความเชื่อและเรื่องราวประวัติวันสงกรานต์จึงเชื่อมโยงกับโหราศาสตร์การเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษในช่วงวันมหาสงกรานต์โดยในแต่ละปีก็จะมีชื่อนางสงกรานต์ทั้ง7สลับหมุนเวียนกันนั่นเอง